อนุญาตกลับรถนั่นแหละครับจอดแถวนั้นเลยครับพักจอดแถวนั้นเลยครับแล้วก็ไปทางสวนหย่อมเลยครับแล้วก็ไปทางสวนหย่อมเลยครับ หมายถึงว่าตำแหน่งงานเขาเป็นแปลง เฮ้ยมีเอาโดนมาไหมเนี่ย